ในตอนที่แล้วคิสทันไอทีได้นำเสนอถึงเช็คลิสต์อะไรบ้างที่ต้องเตรียมตัวและระมัดระวังกันบ้างเมื่อเด็กๆอยู่ร่วมกับเทคโนโลยีมากขึ้นเช่นเด็กมีเวลาหน้าจอที่มากเกินไปเล่นเกมมากเกินไปหรือความปลอดภัยของอินเทอร์เน็ตเป็นต้นในสัปดาห์นี้ยังคงมีคำแนะนำเกี่ยวกับดิจิทัลลิเทเรซีสำหรับเด็กในช่วงวัย 4-12 ปีมาฝากคุณผู้ชมกันอยู่เช่นเคยต่อกันด้วยการเรียนรู้แบบเก่าส่งผลกระทบกับลูกเราหรือไม่หากที่โรงเรียนไม่เปิดพื้นที่ให้น้องใช้ความคิดสร้างสรรค์อาจส่งผลกระทบในการพัฒนาของตนเองในยุคนี้เพราะไม่มีหลักการคิดนอกกรอบหรือในขณะเดียวกันความคิดที่อิสระเสรีมากเกินไปก็อาจส่งผลให้น้องใช้พื้นที่ออนไลน์ที่ไม่เหมาะสมทั้งนี้ผู้ปกครองเองต้องปรับสมดุลในการเรียนรู้ของเด็กในยุคเทคโนโลยีนี้ควบคู่ไปกับส่งเสริมและช่วยหางานอดิเรกอาจช่วยให้เขานำสิ่งที่ชอบมาใช้ให้เกิดผลลัพธ์ทางการเรียนรู้มากขึ้นโดยการนำเทคโนโลยีมาใช้ร่วมกันจนเกิดประโยชน์สูงสุดเด็กสามารถโฟกัสจากสิ่งที่รบกวนได้หรือไม่ยิ่งเทคโนโลยีเข้ามาเท่าไหร่สิ่งดึงดูดใจย่อมเข้ามาใกล้เท่านั้นทั้งนี้ต้องฝึกดูพฤติกรรมของลูกในการที่เขามีสิ่งภายนอกมากระทบในขณะที่กำลังทำอะไรบางอย่างดูว่าเขามีสมาธิในการจัดการหรือไม่และหลังจากนั้นเขาจะทำอย่างไรผู้ปกครองแต่ละช่วงวัยต้องการอะไรจากลูกแต่ละช่วงวัยเคยมีเหตุการณ์ที่น้องอายุไม่ถึง10ปีและคุณพ่อคุณแม่ในวัยเกือบ50ปีความห่างของอายุส่งผลเรื่องการสื่อสารทั้งนี้ต้องแนะนำว่าผู้ปกครองต้องศึกษาโครงสร้างสมองเด็กและจิตวิทยาแต่ละช่วงวัยเพื่อเข้าใจพฤติกรรมและความคิดของเด็กในช่วงนั้นบวกกับผู้ปกครองต้องชัดเจนในตนเองว่าต้องการอะไรจากลูกคนนี้และลูกคนนี้ต้องรู้ได้ว่าผู้ปกครองต้องการอะไรจากเราทฤษฎีโฟโมส่งผลกระทบกับลูกของเราหรือไม่ตามหลักของมาร์เก็ตติ้งคำว่าโฟโมย่อมาจาก Fear of Missing Out คือการขายความกลัวต่างๆกลัวว่าไม่ได้ซื้อกลัวว่าหายไปกลัวว่าไม่มีแล้วลองดูว่าลูกของเรามีพฤติกรรมแบบนี้หรือเปล่าเพราะพฤติกรรมแบบนี้ส่งผลให้น้องเขาอดทนรอไม่ได้ความสัมพันธ์ของผู้ปกครองและครูมีความสัมพันธ์กันอย่างไรการเรียนรู้ความรู้หาได้จากที่โรงเรียนการเรียนรู้สังคมความรักได้จากที่บ้านการเรียนรู้การใช้ชีวิตได้จากตัวเขาเองทั้งนี้3ส่วนนี้ต้องมีความสัมพันธ์กันไม่ควรมีอย่างใดอย่างหนึ่งและไม่ควรฝากไว้ที่ใดที่หนึ่งด้วยเป็นอย่างไรกันบ้างกับสิ่งที่ได้นำเสนอไปทั้ง2ตอนผู้ปกครองลองเช็คดูว่าเมื่อลูกๆของเรากำลังเข้าสู่เทคโนโลยีที่เริ่มมีมากขึ้นและขยายขอบเขตขึ้นทุกวันดังนั้นจึงต้องเตรียมตัวและสอนเด็กๆให้อยู่กับเทคโนโลยีให้อย่างเหมาะสมเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาหลงทาง